สวัสดีค่ะวันนี้หลังจากที่ไปทำบุญแล้วก็ไปแวะซื้อของนะคะจริงๆไปซื้อเสื้อชั้นในนะคะแต่ว่าผู้หญิงมันไม่จบแค่นั้นวันนี้ก็เลยไปเดินซื้อซึ่งปกติไม่ใช่คนที่จะไปซื้อสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางอะไรเท่าไหร่เพราะว่าที่มีก็เยอะแล้วแต่ว่าจริงๆก็คือจะซื้อให้แฟนก็พยายามจะหามาสก์ให้เขานะคะก็เลยไปที่ช็อปนี้ค่ะ Nature Republic นะคะเขาขายมานานแล้วแหละแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่แบรนด์นี้เคยใช้มานานละนานจนลืมแล้วแหละแต่ก็เขามีช็อปเปิดที่ฟิวเจอร์รังสิตนะคะเปิดมาสักพักนึงละเพิ่งมีโอกาสเข้าไปดูก็ไปเจอหลายๆตัวที่น่าสนใจนะคะสิ่งแรกเลยเข้าไปวันนี้คือเจอเจ้านี้ก่อนอันนี้คือเป็นอะโลเวราเจลนะคะ 92% เขาบอกว่าใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงไปจรดเท้าทาหน้าทาตัวได้ซันเบิร์นอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะอันนี้เนี่ยเอามาไว้ทาให้ลูกสาวนะแต่ว่าต้องลองดูก่อนว่าจะได้เห็นผลอะไรขนาดไหนส่วนที่ตั้งใจไปซื้อเลยจริงๆตอนแรกไปดูก่อนว่ามีไหมแพงไหมเพราะว่าไม่ได้รู้ราคาอะไรเลยก็ไปเจอแบบว่าเป็นเชลฟ์เลยแล้วว่ามีมาสก์เยอะมากหลายแบบหลายแบบส่วนผสมอะไรเงี้ยก็ไปยืนดูคิดว่าเจ้าตัวนี้แหละน่าจะเหมาะจริงจะไปซื้อมาสก์ที่จะช่วยเรื่องความกระจ่างใสคือให้ผิวขาวแต่ไม่รู้ว่าแต่ละตัวมันช่วยอะไรบ้างก็ถามพนักงานบอกว่ารุ่นแบบนี้ช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสหมดแต่ว่าเขาจะเพิ่มคุณสมบัติของแต่ละอันเข้าไปแต่นกก็เลือกเจ้ามะเขือเทศมานะคะเพราะคิดว่าก็น่าจะโอเคสำหรับเรื่องผิวขาวอันนี้คิดเอาเองเพราะยังไม่เคยใช้ก็เลยไปจัดมาเขาขายแบบว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะขายมาแบบนี้แพ็คหนึ่งมี10ซองละ50 บาทนะคะแต่ขายมาซื้อ1แพ็ค10 ซองเนี่ยค่ะซื้อ1แพ็คแถมอีก1แพ็คก็คือเราได้20แพ็คในราคา500 บาทคือพอเฉลี่ยแล้วก็จะเหลือซองละ25 บาทปกติซองละ50 บาทนะคะพอได้มาแบบอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าคุ้มอาจจะได้เผื่อจะใช้ได้ทุกวันเขาบอกว่าใช้ทุกวันได้มาสก์รุ่นนี้ของเขาใช้ได้ทุกวันนะคะแล้วก็แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าทุกวันเยอะไปใช้วันเว้นวันก็ได้แต่นี้เดี๋ยวเยอะขนาดนี้ลองใช้ทุกวันดูว่ามันจะเห็นผลไหมประมาณนี้แล้วก็ได้น้ำยาทาเล็บมา2 สีเขาไม่ได้มีให้เราแบบเลือกลองทาบนเล็บนะแต่เขาจะมีตัวที่เขาสวอชเอาไว้แล้วที่เล็บจะเป็นพลาสติกเราก็มาเทียบกับเล็บเราว่าถ้าเราทาแล้วมันจะดำไหมมือดำเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองดูเขาบอกว่าอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นเพราะว่ามันแห้งไวค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ลองนะอันนี้มันจะมีกลิตเตอร์ก็เลยเอามาลองแล้วอันนี้ก็ของลูกสาวเหมือนกันเป็นอะไรเป็นเจลล้างมือค่ะเขาขายเป็นขวดนะคะแล้วก็ไอตัวเนี้ยไอที่ห้อยเนี่ยไว้ห้อยกับกระเป๋ากะว่าเอาไปให้ลูกห้อยที่กระเป๋านักเรียนนะคะมันน่ารักมากเลยแล้วก็สีชมพูอันนี้มันจะมีแบบกลิตเตอร์ด้วยผู้หญิงชอบเขาขายขวดละ99 บาทนะคะขนาด30 ml
แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยที่เป็นซิลิโคนเนี้ยก็99 บาทแต่ว่าตอนนี้เป็นโปรโมชั่นเขาก็เลยเหลือ149 บาทนะคะมีหลายกลิ่นมากเยอะมากอันนี้เป็นองุ่นเขาบอกว่าเด็กจะชอบองุ่นกับแอปเปิ้ลเขียวแล้วก็อะไรอีกอ่ะอันนี้เป็นของแถมนะคะอันนี้เป็นอะไรโสมสักอย่างเป็นครีมโสมสกัดอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อะแล้วก็อันนี้จะแพงหน่อยค่ะเป็นมาร์คสเนลนะคะอันนี้จำราคาไม่ได้แต่เป็นของแถมเขาบอกว่าน่าจะ200มั้ง200 กว่าบาทมั้งแล้วก็ถ้าซื้อ500 บาทก็จะได้เป็นสมาชิกนะคะก็โอเคเนาะนิดเดียวเอง500ไม่นั่นเท่าไหร่สิทธิประโยชน์ต่างๆอยู่ในนี้ยังไม่ได้อ่านนะคะสรุปแล้วก็ประมาณนี้แหละจะไปซื้ออันนี้ก็ได้อย่างอื่นมาอีกเยอะแยะเลยก็เดี๋ยวจะเอามาลองก่อนว่าใช้แล้วเป็นยังไงมันโอเคไหมกับโปรโมชั่นแบบนี้มันก็น่าซื้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวเห็นผลยังไงเดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันอีกทีนึงนะคะบ๊ายบาย